daughter Mulan, and when she was 8 last year, she was doing a report for school, or she had some homework about frogs, and we were at this restaurant, and she said, so basically, frogs lay eggs, and the eggs turn into tadpoles, and tadpoles turn into frogs. มีลูกสาว1 คนชื่อมูล่าเธออายุได้8 ขวบเมื่อปีที่แล้วขณะที่เธอกำลังทำรายงานส่งอาจารย์ที่โรงเรียนหรือมีการบ้านเกี่ยวกับกบตอนนั้นเรากำลังอยู่ในร้านอาหารเธอพูดว่าปกติแล้วกบจะวางไข่แล้วไข่ก็จะกลายเป็นลูกออสจากลูกออสก็จะกลายเป็นกบ And I said, yeah, I'm not really up on my frog reproduction that much. It's the females, I think, that lay the eggs and then the males fertilize them. And then they become tadpoles and frogs. ไม่ค่อยสันทัดเรื่องการสืบพันธุ์ของกบหรอกนะแม้ว่ามันเป็นตัวเมียนะที่วางไข่จากนั้นตัวผู้ก็จะมาผสมพันธุ์แล้วพวกไข่ที่ถูกผสมพันธุ์แล้วก็จะกลายเป็นลูกออสแล้วก็กลายเป็น frogs. And she says, what? Only the females have eggs? And I said, yeah. And she goes, and what's this fertilizing? ว่าเอาเฉพาะตัวเมียเท่านั้นหรอที่มีไข่ฉันจึงตอบว่าใช่จ้าเธอจึงถามต่อแล้วอะไรคือการผสมพันธุ์คะ So I kind of said, oh, it's this extra ingredient, that you need to create a new frog from the mom and dad frog. And she said, oh, so is that true for humans too? พูดน้องว่าโอ้มันเป็นส่วนผสมพิเศษอย่างหนึ่งจ้าแบบว่าถ้าหนูต้องการที่จะสร้างกบตัวหนึ่งจากกบแม่และกบพ่อนะจ๊ะเธอถามต่อว่าโอ้แล้วคนเราเป็นแบบนี้เหมือนกันไหมคะ And I thought, okay, here we go. I didn't know it would happen so quick at 8. I was trying to remember all the guidebooks, and all I could remember was only answer the question they're asking. Don't give any more information. So I said, yes. And she said, and where do human women, where do women lay their eggs? ฉันคิดว่าเอาแล้วสิฉันไม่คิดว่าจะเกิดประเด็นนี้ขึ้นเร็วในตอนที่เขายัง8 ขวบฉันพยายามจำในหนังสือคู่มือแนะนำต่างๆและเท่าที่จำได้คือให้ตอบคำถามเท่าที่พวกเขาถามเท่านั้นอย่าให้ข้อมูลอื่นๆมากเกินไปฉันจึงตอบว่าเหมือนกันจ้ะเธอถามต่ออีกว่าแล้วที่ไหนที่แบบว่าที่ผู้หญิงจะวางไข่ล่ะคะ And I said, well, funny you should ask. We have evolved to have our own pond. We have our very own pond inside our bodies. And we lay our eggs there. We don't have to worry about other eggs or anything like that. It's our own pond, and that's how it happens. ฉันจึงตอบว่าตลกดีนะที่หนูถามเนี่ยเราได้มีวิวัฒนาการและมีบ่อน้ำเป็นของเราเองเรามีบ่อน้ำของเราเองอยู่ในร่างกายนี่แหละจ้ะและเราก็จะวางไข่ของเราในนั้นเราไม่ต้องกังวลกับไข่ของคนอื่นๆหรืออะไรเลยเพราะมันเป็นบ่อน้ำของเราเองมันเป็นอย่างนั้นแหละจ้ะ And she goes, and how do they get fertilized? And I said, well, men through their penis, they fertilize the eggs by the sperm coming out, and you go through the woman's vagina. And so we're just eating, and her jaw just drops, and she goes, Mom, where you go to the bathroom? แล้วไข่พวกนั้นจะถูกผสมพันธุ์ยังไงล่ะคะฉันจึงตอบว่าผู้ชายก็จะใช้อวัยวะเพศชายปล่อยสเปิร์มเข้าไปผสมกับไข่ซึ่งจะผ่านเข้าไปในช่องคลอดจ้ะและตอนนั้นเรากำลังกินข้าวกันอยู่และเธอก็อ้าปากค้างเธอพูดขึ้นว่าแม่แบบว่าตรงที่ใช้เวลาไปห้องน้ำนั่นหรอ And I said, I know. It's how we evolved. It does seem odd. It is a little bit like having a waste treatment plant right next to an amusement park. Bad zoning. But she's like, what? And she goes, but Mom, but men and women can't ever see each other naked, Mom, so how could that ever happen? ฉันจึงว่าแม่รู้นั่นคือวิวัฒนาการของเรามันอาจจะดูแปลกๆมันจะคล้ายๆกับว่ามีโรงงานบำบัดขนเสียอยู่ถัดจากสวนสนุกดูนะเป็นการแบ่งเขตที่ไม่ค่อยดีแต่เธอบอกอะไรกันแล้วพูดต่อว่าแต่แม่คะแต่ผู้ชายกับผู้หญิงเห็นอีกฝ่ายโป๊ไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะแม่แล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะคะ And then I go, well, and then I'm put my Margaret Mead hat on. Human males and females develop a special bond, and when they're much older than you, and they have a very special feeling, then they can be naked together. ถึงตอนนั้นฉันก็ตอบไปว่าและถึงตอนนี้ฉันต้องสวมบทเป็นมาร์กาเร็ตมิดมนุษย์ผู้ชายและผู้หญิงจะพัฒนาความสัมพันธ์แบบพิเศษและเมื่ออายุมากขึ้นมากกว่าหนุ่มมากๆพวกเขาก็จะเกิดความรู้สึกพิเศษและพวกเขาก็จะสามารถโปด้วยกันได้จ้ะ And she said, Mom,
have you done this before? And I said, yes. And she said, but Mom, you can't have kids, because she knows I adopted her and that I can't have kids. And I said, yes. And she said, well, you don't have to do that again. And I said, เธอพูดต่อว่าแม่คะแม่เคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่าคะฉันจึงตอบว่าใช่จ้ะเธอถามต่อแต่แม่มีลูกไม่ได้นี่คะเพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นลูกเลี้ยงของฉันและฉันก็ไม่สามารถมีลูกได้ฉันจึงตอบว่าใช่จ้ะเธอก็บอกว่างั้นแม่ก็ไม่ต้องทำแบบนั้นอีกแล้วก็ได้นี่คะ and then she said, but how does it happen when a man and woman are together? Like, how do they know that's the time? Mom, does the man just say, is now the time to take off my pants? จากนั้นเธอก็พูดว่าแต่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันแบบว่าพวกเขารู้ได้ไงว่าถึงเวลานั้นแล้วคะแม่คะหรือว่าผู้ชายจะถามก่อนว่านี่ถึงเวลาถอดกางเกงฉันแล้วใช่ไหม And I said, yes. That is exactly right. Exactly how it happens. So then we're driving home and she's looking out the window and she goes, Mom, what if just two people saw each other in the street, like a man and woman, they just started doing it? Would that ever happen? ฉันตอบว่าใช่จ้ะมันเป็นอย่างนั้นเลยมันเกิดขึ้นอย่างนั้นเป๊ะๆเลยลูกจากนั้นระหว่างที่เรากำลังขับรถกลับบ้านเธอมองออกไปนอกหน้าต่างและพูดต่อแม่แล้วถ้าคนสองคนที่เจอกันบนถนนผู้ชายกับผู้หญิงพวกเขาเริ่มทำมันเคยเกิดขึ้นแบบนี้ไหมคะ And I said, oh no, humans are so private. Oh. And then she goes, what if there was like a party and there was just like a whole bunch of girls and a whole bunch of boys and there's a bunch of men and women and they just started doing it, Mom? Would that ever happen? ฉันตอบว่าโอ้ไม่จ้ามนุษย์เรามีความเป็นส่วนตัวเธอถามต่อว่าแล้วถ้ามีงานปาร์ตี้มีแบบว่ากลุ่มสาวๆแล้วหนุ่มๆแล้วกลุ่มผู้หญิงผู้ชายเหล่านี้จะทำมันได้ไหมคะแม่มันจะเกิดขึ้นได้ไหมคะแม่ And I said, oh no, no. It's not how we do it. Then we got home and we see the cat and she goes, Mom, how do cats do it? And I go, oh, it's the same. It's basically the same. And then she got all caught up in the legs. But how would their legs go, Mom? I don't understand the legs. And I was like, she goes, Mom, everyone can't do the splits. ตอบว่าโอ้ไม่จ้ามันไม่ใช่แบบที่เราทำกันนะเมื่อพวกเรามาถึงบ้านและเห็นแมวเธอจึงถามต่อว่าแม่คะแล้วแมวทำยังไงล่ะคะฉันตอบว่าโอ้มันก็เหมือนกันเลยโดยพื้นฐานแล้วเหมือนกันเลยจ้ะเธอเอามือรวบจากขาทั้งหมดอ้าวแล้วขาล่ะคะแม่หนูไม่เข้าใจเรื่องขาเธอตอบว่าแม่ทุกคนแยกขาไม่ได้นะคะ And I go, I know, but the legs, I'm probably like, the legs get worked out. And she goes, but I just can't understand it. So I go, why don't we go on the internet and maybe we can see, like on Wikipedia. ว่าแม่รู้แต่ขาและฉันก็ตอบคล้ายๆกับว่าขามันจะไปเป็นของมันเองจ้าเธอตอบว่าแต่หนูไม่เข้าใจเลยฉันจึงตอบว่าหนูว่าหมายทำไมเราไม่ดูในอินเทอร์เน็ตล่ะบางทีเราอาจจะเห็นในวิกิพีเดียก็ได้นะ So we go online and we put in cats mating, and unfortunately on YouTube there's many cats mating videos. And we watch them and I'm so thankful because she's just like, wow, this is so amazing. She goes, what about dogs? So we put in dogs mating and we're watching it and she's totally absorbed. แล้วเราก็ออนไลน์แล้วคงหากับว่าการผสมพันธุ์ของแมวโชว์ไลฟ์ที่ใน YouTube มีวิดีโอแมวผสมพันธุ์กันเยอะเราดูวิดีโอเหล่านั้นและฉันก็รู้สึกขอบคุณมากและเธอแบบว่าว้าวมหัศจรรย์มากเลยค่ะเธอถามต่อว่าแล้วสุนัขล่ะคะฉันจึงข้อหากับว่าสุนัขผสมพันธุ์คุณรู้ไหมพวกเราดูต่อกันและเธอก็สนใจแบบสุด And then she goes, Mom, do you think they would have on the internet any humans mating? And then I realized that I have taken my little 8-year-old's hand and taken her right into internet porn. And I looked into this trusting, loving face and I said, oh no, that would never happen. Thank you. Thank you. Thank you. I'm so happy to be here. Thank you. ๆเธอจึงถามต่อว่าแม่คะแม่ว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีวิดีโอมนุษย์ผสมพันธุ์กันไหมคะและตอนนั้นฉันก็ตระหนักว่าฉันจูงมือลูกสาวตัวน้อยวัย8 ขวบเข้าสู่หนังโป๊ในอินเทอร์เน็ตฉันมองไปที่ใบหน้าที่แสนจะน่ารักและน่าไว้ใจนั้นและฉันพูดว่าไม่มันไม่มีหรอกลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฉันมีความสุขมากๆที่ได้อยู่บนเวทีนี้